นี่ก็คือวงจรที่2นะคะก็คือวงจรขยายสัญญาณโดยใช้ VJT ฝั่งนี้ก็คือฝั่ง Input ฝั่งนี้ก็คือฝั่ง Output แล้วก็นี่ก็คือแหล่งจ่ายไฟ2โวลต์โดยแหล่งจ่ายไฟ2โวลต์ก็จ่ายมาจากวงจรจ่ายไฟ2โวลต์นี้นะคะต่อไปเราก็มาวัดสโคปกันเลยนะคะโดยนำสายส่งสัญญาณของสโคปมาต่อกับฝั่ง Output แล้วก็นำสายสีเหลืองของสโคปไปต่อกับฝั่ง Input แล้วก็นำสายสีเขียวของสโคปไปต่อกับ Output ค่ะจะเห็นได้ว่าจะเกิดกราฟในลักษณะอย่างนี้นะคะ